ที่ดินสวยตำบลวังไซอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาค่ะที่ดินเราแปลงนี้นะคะด้านหลังวิวภูเขาสวยๆนะคะเนื้อที่4 ไร่ท้วนนะคะวิวเขาล้อมรอบเลยค่ะตรงข้ามกับคาเฟ่ซันมูนนี่ค่ะหน้ากว้างติดถนนนะคะ74 เมตรด้านข้าง79และ92โดยประมาณนะคะที่ดินลักษณะจะเป็นเนินสโลปขึ้นไปนะคะอาจจะรกหน่อยนะคะช่วงนี้แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยมีลำรางระบายน้ำนะคะซึ่งฝนตกมาก็มีการระบายน้ำค่ะไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำท่วมนะคะนี่นะคะเดี๋ยวดูแปลงของเพื่อนบ้านก็ได้นะคะถ้าเตียนแล้วก็จะประมาณนี้นะคะถ้าเตียนแล้วก็จะประมาณนี้ค่ะเนื้อที่4 ไร่ราคาขายยกแปลงนะคะ10 ล้านบาทค่ะไร่ละ2,500,000 บาทนะคะของเราก็ยาวไป74 เมตร75 เมตรโดยประมาณตั้งเริ่มแต่ตรงนี้นะคะยาวไปประมาณอีก2 เสาไฟฟ้านั่นนะคะบรรยากาศดีค่ะนะคะลักษณะก็จะเป็นเนินขึ้นไปเนี่ยแทงน้ำประปาอยู่ด้านหลังนะคะมีความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ350 เมตรนะคะที่ดินสวยค่ะปัจจุบันก็ล้อมรั้วคาวบอยไว้แล้วนะคะนี่เพื่อนบ้านนะคะเพื่อนบ้านบรรยากาศด้านหน้านะคะท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามนะชมค่ะเบอร์โทรค่ะ0910096124และ0910139988 2 เบอร์นี้เป็น ID ไลน์นะคะ